สุดท้ายก็แค่ครอบครัวจอมปลอม เรื่องจิ๊บจ้อยอย่าง Don't sneak up on me, man. At survival camp, I was voted most likely to make you regret stuff. Yeah, clearly my fault. Let me help you with that. Ow! Thanks. เฮ้ย ฮะ เมื่อกี้พูดว่าเกือบโดนกล่าวหาว่าเป็นโลลิคอนเพราะอาบน้ำกับฉันใช่ไหมฉันว่าตอนนี้เรามีประเด็นที่ต้องเคลียร์กันเรื่องนั้นแล้วล่ะค่ะ เธออย่านะเฮ้ยคิดจะทำอะไรของเธอน่ะ Eh.